หานครเชื่อมต่อการเดินทางล้อรางเรือ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและลดปัญหาจราจรได้อย่างไรทุกเรื่องที่อยากรู้ทุกปัญหาจะคลี่คลายในบ่ายนี้มีคำตอบสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุยกับกรุงเทพมหานครครับโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่กทมเขาอยากเชิญชวนประชาชนไปใช้บริการคือเส้นทางเดินเรือหลายเส้นทางที่ตอนนี้เปิดให้ทดลองใช้ไม่เก็บสตางค์ที่สำคัญก็คือมันมีแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วไปเที่ยวด้วยนะครับรวมถึงใช้โดยสารเลี่ยงการจราจรที่ตอนนี้กำลังสร้างรถไฟฟ้าบนดินใต้ดินหลายจุดมีเส้นไหนบ้างคุณผู้ชมติดตามใครที่ยังไม่เคยไปต้องลองไปคนที่ไปมาแล้วบอกสวยอันนี้ไม่เคยรู้เลยลองไปด้วยไปเที่ยวเอากล้องไปถ่ายรูปเอามือถือไปถ่ายรูปด้วยนะครับหรือว่าจะร่วมแสดงความคิดเห็นบางท่านเคยไปมาแล้วบอกว่าควรจะเพิ่มอะไรนะคะหรือว่าบางท่านยังไม่เคยไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ทางทีมงานของกรุงเทพมหานครหรือว่า Facebook Live มาก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าจะโทรศัพท์ในรายการทางสำนักงานจราจรและขนส่งก็มีทีมงานมารับโทรศัพท์นะคะจะให้ข้อมูลได้และวันนี้ค่ะถ้าท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะทางกรุงเทพมหานครแจกกระเป๋าผ้ารักโลก5รางวัลแล้วก็แก้วน้ำรักโลกอีก5รางวัลนะคะก็022488254-9โทรได้ทุกเรื่องค่ะพักกันสักครู่ค่ะครับเดี๋ยวกลับมาครับรู้หรือไม่เมล็ดทานตะวันมีส่วนประกอบของกรดไขมันไม่อิ่มตัวหากทานในปริมาณมากจะทำให้ระบบเมตาบอลิซึมของไขมันผิดปกติและอาจมีการสะสมไขมันที่ตับซึ่งจะเป็นอันตรายต่อตับนั่นเองคุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครกำลังพยายามต่อจิ๊กซอว์ซึ่งทำไปหลายจุดนะครับก็คือระบบล้อคือรถยนต์ระบบรางและเรือให้มันมาเจอกันไปไหนมันก็เชื่อมโยงกันหมดนะครับกลไกหนึ่งคือเรื่องเส้นทางเดินเรือให้ประชาชนมีทางเลือกเพิ่มขึ้นเลี่ยงรถติดและที่สำคัญเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนอกจากสัญจรไปมาปกติวันนี้มีเส้นไหนที่น่าไปคุณผู้ชมที่เป็นคนกรุงเทพปริมณฑลลองดูนะครับเราเชิญรองผู้ราชการกรุงเทพมหานครมาคุยกันครับคุณสกลทีพัทยกุลอยู่กับเราครับสวัสดีครับรองครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับต้องเกริ่นถึงนโยบายล้อรางเรือเป็นนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมคะครับก็นโยบายล้อรางเรือเนี่ยเป็นดำริของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ท่านต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยลดการใช้รถส่วนตัว แล้วก็อาศัยขนส่งสาธารณะให้มากขึ้นฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นเนี่ยที่จะไปบูรณาการหลายๆอย่างให้มีจุดเชื่อมต่อที่สะดวกมากยิ่งขึ้นอย่างล้อที่คุณวิสารบอกเมื่อสักครู่ก็อาจจะเป็นรถเมล์ของคสมกหรือว่าเป็น BRT ของกรุงเทพมหานครนะครับรางก็เป็น BTS หรือว่า MRT ใต้ดินนะครับเรือก็เป็นทั้งเรือของเอกชนเองหรือว่าจะเป็นเรือที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้าไปทำเองก็จะมีความเชื่อมโยงก็จะเกี่ยวบางจุดที่เกี่ยวกันก็จะเป็นการช่วยลดการใช้รถส่วนตัวให้แต่การเชื่อมโยงที่แท้จริงในอนาคตคงจะเป็นเป้าหมายคือใช้บัตรเดียวนะคะท่านรองก็มีการคุยกันอยู่นะครับอย่างบัตรที่มันตอนนี้ต้องใช้หลายๆใบต่างกันของแต่ละเจ้าเนี่ยในอนาคตก็คงมีการคุยกันเพื่อมีการรวมเป็นบัตรเดียวรวมถึงว่ามองไกลไปนั้นอีกว่าอาจจะรวมทุกการเดินทางเนี่ยให้เป็นบัตรเดียวไม่ว่าจะเป็นเรือรถรางหรือว่าจะเป็นรถเมล์ทุกอย่างเนี่ยจะพยายามให้เป็นใช้อันเดียวเพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนครับท่านรองค่ะเวลาที่กรุงเทพมหานครรับนโยบายล้อรางเรือมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เรามาทำในเรื่องของเส้นทางเดินเรือกรุงเทพมหานครเมื่อก่อนเป็นเวนิสตะวันออกเราก็น่าจะยังรักษาความเป็นเวนิสตะวันออกได้อยู่ถ้าเราพัฒนาคูคลองมีบางช่วงที่คูคลองเราไม่ค่อยใสสะอาดแต่ช่วงนี้มันก็ดีขึ้นเราเลือกเส้นทางยังไงคะเส้นทางส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเลือกจุดที่เอาตรงๆคือว่าไม่มีเอกชนเขาเดินนะครับคือจุดไหนเนี่ยถ้ามีเอกชนเดินอยู่แล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันก็มีความคุ้มทุนอยู่ก็มีการแย่งกันเพื่อที่จะประมูลหรือมีสัมปทานที่จะบริการประชาชนสำหรับจุดไหนที่เอกชนเนี่ยเขาคิดว่าเขาทำไม่ไหวเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางรัฐเนี่ยที่จะเข้าไปช่วยเติมเต็มในส่วนนั้นซึ่งก็มียังมีหลายจุดที่รอการพัฒนานะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะได้กราบเรียนต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นจุดที่มีของดีแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยมีใครที่ไม่รู้แล้วก็ยังไม่มีเส้นทางที่เดินทางไปถึงเนี่ยอย่างเช่นเส้นทางวัดกำแพงที่อยู่ตรงฝั่งทนตรงนั้นเขตภาษีเจริญนะครับตรงนี้เนี่ยเส้นทางเดินเนี่ยสามารถเอารถเข้าไปได้แต่ว่าซอยแคบมากเลยรถ
สวนกันไม่ได้ทีนี้ท่านนายกท่านก็ดำริตัวนี้ขึ้นมา อันนี้เราก็เปิดมาตั้งแต่น่าจะร่วมเกือบปีแล้วฮะก็จากสถานี BTS บางหว่าก็มาที่ท่าเรือบางหว่า แล้วก็จะวิ่งแต่เราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมาที่วัดกำแพง ซึ่งวัดเป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็มีวัดสิ่งปลูกสร้างข้างในมีพระเก่าๆสวยมากแล้วก็มีชุมชนของคนที่อยู่ริมน้ำตรงนั้นครับ ฉะนั้นมีหลายจุดที่อย่าว่าแต่คนต่างจังหวัดเลยคนกรุงเทพบางท่านยังไม่รู้เลยเขามีเส้นอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยน่าจะไปเที่ยวบ้างนะเนี่ยนะครับ ใช่ฮะ ไล่ดูไปฮะรองสกลทีไล่ดูเส้นหลายเส้นที่เปิดแล้วตอนนี้ยังไม่เก็บตังค์ใช่ไหมฮะยังไม่เก็บตังค์คุณผู้ชมไปใช้ฟรีเลย แล้วบางท่านมีเวลาลองไปเที่ยวดูมีวิวมีบรรยากาศสวยๆเอาเส้นแรกก่อนแถวภาษีเจริญแม่ของภาษีเจริญแม่ครับเส้นคลองภาษีเจริญนี่ก็เปิดมาสักพักแล้วนะอันนี้เป็นเพื่อการจราจรเป็นหลักเลยน่าจะพอสมควรเป็นปีแล้วนะฮะตั้งแต่ซอยท่าเรือซอยเพชรเกษม69ยาวจนถึงประตูน้ำภาษีเจริญอันนี้ยาวประมาณสัก11กิโลเมตรได้นะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้ใช่ไหมคะครับอันนี้เป็นเส้นที่เป็นเพื่อการจราจรโดยแท้จริงนะครับอันนี้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะเปิดน่าจะอยู่ในช่วงของกลางปีหน้าเนี่ยจะเป็นจากเพชรเกษม69ลงไปถึงวัดหนองแขมอีก5สถานีเพื่อที่จะเต็มเพราะตรงนั้นจะมีอู่รถเมล์เพิ่มอันนี้คือเส้นดั้งเดิมก่อนนะครับเส้นที่2ก็คือเส้นคลองพดุงกรุงเกษมอันนี้เนี่ยก็เป็นดำริของท่านนายกอีกเช่นกันนะครับก็คือคลองพดุงเนี่ยยาวประมาณน่าจะสัก5กิโลเมตรแถวหัวลำโพงจากหัวลำโพงยาวไปจนถึงเทเวศตรงวัดเทวราชกุญชรอันนี้จะสะดวกมากครับเพราะว่าตรงท่าเรือเริ่มต้นเนี่ยท่าหัวลำโพงเนี่ยเดินจาก MRT หัวลำโพงขึ้นมาแล้วก็50เมตรข้ามถนนไปถึงท่าเรือเลยใช่ฮะตรงนี้จะเป็นประมาณสัก11ท่าเรือไปจนสุดที่เทเวศวัดเทวราชกุญชรไปเชื่อมกับเรือด่วนเจ้าพระยาได้เดินไปนิดเดียวนะแต่ตอนนี้ระหว่างทางก็จะมีสถานที่สำคัญมากมายว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าเป็นตลาดนางเลิ้งซึ่งจะมีของอร่อยแล้วก็แถวนั้นก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นเส้นที่สวยงามเพราะว่าคลองเนี่ยเขาค่อนข้างสวยปรับภูมิทัศน์แล้วก็มีการปลูกต้นไม้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่านักท่องเที่ยวก็สามารถนั่งชมเรือชมวิวชิลๆไปได้ครับคนกรุงเทพเนี่ยบางทียังไม่รู้เลยจริงๆนะบางท่านยังไม่รู้ว่ามีเส้นนี้เนี่ยเราเปิดตั้งแต่ปีไหนนะฮะเดือนคลองพดุงเนี่ยเปิดมาน่าจะร่วม200 วันแล้วฮะ6-7 เดือนแล้วฮะยังไม่ถึงปีแล้วก็ยังคงเปิดต่อเนื่องอยู่นะครับลูกค้าเป็นไงฮะคุณผู้ชมลูกค้าวันหนึ่งเฉลี่ยนะผมว่าน่าจะร่วม 4-500 คนนะครับอันนี้ยังไม่เสียตังค์ฮะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังพยายามจะเปลี่ยนเป็นเรือไฟฟ้าตามนโยบายท่านนายกเช่นกันคือท่านนายกท่านบอกว่าอันไหนจะเป็นเส้นทางที่ทางกรุงเทพมหานครเราทำเนี่ยอยากให้เปลี่ยนเรือจากเรือน้ำมันดีเซลเป็นเรือไฟฟ้าเพื่อภูมิทัศน์เพื่อมลพิษไม่เกิดด้วยแล้วก็เสียงจะเงียบด้วยนะครับซึ่งเส้นคลองพดุงเนี่ยก็จะใช้เรือไฟฟ้าในการเดินคือต้องบอกว่าเรือไฟฟ้านี่ของแพงใช่ไหมของแพงครับคือต้นทุนเนี่ยน่าจะประมาณ2 เท่าของเรือปกติแต่ว่าในระยะยาวผมว่ามันจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องมลภาวะทางเสียงจะดีกว่าที่สำคัญคือมันเงียบกว่าแล้วความจุมันเป็นไงความจุนี่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสั่งเลยฮะแต่เนี่ยเราจะแล้วแต่อย่างเช่นอย่างคลองพดุงกรุงเกษมเนี่ยเราดูภารกิจของเรือเนี่ยก็คงจะเป็นการท่องเที่ยวด้วยก็น่าจะสัก40-50 ท่านในการจุแต่ถ้าเป็นคลองอื่นที่เป็นเพื่อการขนส่งก็อาจจะจุได้มากกว่านี้แล้วแต่เราสั่งอันนี้เราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะอันนี้เปิดแต่เช้าเลยครับผมว่าน่าจะตั้งแต่7 โมงเช้าถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับอันนี้เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ของเรือประมาณสัก20 นาทีนะครับ20 นาทีต่อเที่ยวที่วิ่งไปวิ่งมามีหลายลำไหมครับมีประมาณตอนนี้มันเป็นเรือต่อของเรือใหม่ประมาณลำหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นเรือระบายน้ำมาเสริมก็ประมาณสัก5-6 ลำในการวิ่งนะครับก็คือบริหารจัดการให้ค่อนข้างตรงเวลาถ้าท่านผู้ชมจะสมมติไปอยู่ที่ท่าเรือก็สามารถดูได้เลยว่าเวลานี้กำลังจะเข้ามากี่โมงก็จะมีตารางเรืออยู่แต่ว่าผมกำลังเพิ่งจะสั่งการไปว่าให้ติด GPS แล้วก็ให้ติดเป็นคล้ายๆเป็นจอนี่กำลังพัฒนาอยู่ฮะซึ่งน่าจะเร็วนี้ภายในสิ้นปีหรือต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะพยายามจะให้ติดได้ทุกท่าจะมี GPS ติดกับเรือแล้วก็มีจออยู่ที่ท่าเรือเพื่อจะดูว่าเรือจะมาถึงกี่โมงก็จะมีแอปเพื่อไม่ให้เขาต้องมายืนรอร้อนที่ท่าเรือรู้ว่าเขามาได้ไหนใกล้มาถึงแล้วแล้วก็รวมถึงรถเมล์ด้วยนะฮะในอนาคตเนี่ยรถเมล์ทุกคันเนี่ยก็จะเราจะรู้ด้วยรถเมล์จะมาถึงป้ายกี่โมงมันจะฟ้องในแอปใช่ไหมใช่ครับจะขึ้นเพราะว่าวันนี้ผมแวะนิดนึงวันนี้เวลาคุณสุนทรีสั่งอาหารยี่ห้ออะไรก็ตามมันจะมีภาพมอเตอร์ไซค์แวบเลยแวบมาถึงใกล้ถึงปากซอยแล้วมันจะแวบอนาคตได้งี้ไหมน่าอย่างนี้นะครับคือจะเห็นเลยจะเห็นชัดเลยแล้วก็เราที่ศาลาของ
ผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีการพัฒนา ครับ ให้มันสวยงาม แล้วก็ ค่ะ มีอาจจะมีลูกเล่นมี Wi-Fi มีอะไรมากขึ้น อาจ นะ จะ ค มี รับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ครับ เพราะว่าเผื่อนักท่องเที่ยวต่างชาตินะสื่อสารได้ด้วย ครับ อีกเส้นหนึ่งที่ เส้นต่อไป น่าไปเที่ยวเชิญนะฮะ ครับ ลอง ก็ ที เป็น คือ เส้นที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา ค่ะ ครับยก อันนี้จะ เลย เป็นเส้นบางหว่า ไป เจ้าพระยา เออ นะครับอันนี้ตัวที่เราเริ่มที่บางหว่า ครับ สาเหตุเพราะอย่างที่ผมได้เรียนคือว่าบางหว่าเนี่ยเป็นเหมือนตัวศูนย์กลางเป็นหับของตรง ครับ คลองภาษีเจริญ ครับ ตรงนั้นเนี่ยตอนนี้มี BTS บางหว่า อืม แล้วก็มีอู่ของรถตู้ อืม แล้วก็มี MRT บางหว่าไปจอด ใช่ นะครับ ครับ สตาร์ทตรงเนี้ยปุ๊บก็จะวิ่งไปในคลองภาษีนะครับจะผ่านวัดหงส์ เออ วัดหงส์นี่ก็จะมี MRT อิสรภาพก็จะเชื่อมเหมือนกัน มาเจอกัน สีน้ำเงินมาเจอนะครับ อืม วัดหงส์เสร็จก็จะไปวัดอินทาราม ค่ะ นะครับอินทารามเสร็จก็จะไปวัดกัลยา ครับ กัลยาเสร็จจะไปออกไปเจ้าพระยาไปสะพานพุทธ อืม นะครับสะพานพุทธเสร็จก็จะไปยอดพิมาน อืม ยอดพิมานนี่จะเชื่อมกับ MRT สนามชัย โอ้ แล้วก็ไปจบที่ท่าช้าง ทั้งหมดกี่ป้ายฮะเนี่ย เจ็ดป้ายฮะ เจ็ด ตอนนี้ ยาว เจ็ดป้าย ท่ไหร่ แต่ว่าเราจะเพิ่ม7ป้ายยาวประมาณ8กิโลเมตร อืม ตอนนี้เราพยายามจะเพิ่มตลาดพลูเข้าไปอีกท่าหนึ่ง อืม แต่ว่าท่าเรือตลาดพลูมันมีความชำรุดอยู่ เราก็กำลังจะเอางบเข้าไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นและอาจจะเปิดเพราะตลาดพลูตัวนั้นก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ พอดีท่านรองพูดมา ครับ กำลังจะถามพอดีอะค่ะว่าการจะเปิดเส้นทางเดินเรือเนี่ย ครับ ไม่เพียงแต่ว่ามีเรือแล้วก็เส้นทางไปท่าเรือแต่ ครั ละ บ ท่าเรือที่จะจอดเป็นแต่ละที่มันต้องดูเรื่องความปลอดภัย ครับ และบางทีอาจจะต้องมีการปรับภูมิทัศน์ทัศนี ใช่ครับ และให้สวยงามด้วยใช่ไหม ครั คะ บ ก็ในเรื่องในส่วนนี้เป็นของกทมที่จะต้องเป็น คือ ผู้ดูแล กทมเนี่ยเป็นคนพัฒนาในการปรับปรุงดูแล แต่ว่าบางอันก็เป็นของกรมเจ้าท่า อ๋ออั นนี้มันก็ต้องอยู่ในการประสานงานระหว่างหน่วยงานด้วย คือบางท่านอาจจะว่าทำไมช้าจังบางทีมันติดในการประสาน เพราะว่าเราไม่ได้เบ็ดเสร็จในทุกกระบวนการของการเดินเรือนะครับ ค่ะ ก็ต้องรอนิดหนึ่งครับผม จุดที่เล่าให้ฟังตอนเนี้ยก็คือยังไม่เก็บตังค์เหมือนกัน ยังไม่เก็บฮะ ใช่ไหมฮะ ที่บางหว่าที่ว่าเนี่ยยัง บาง ไม่ ว่า เก็บตังค์ จนถึงท่าช้าง ค่ะ ครับ จะนานเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเก็บเงินฮะ ก็ตอนนี้เป็นการทดลอง 6 เดือน ก็น่าจะไปจบเอาสิ้นธันวาพอดี สิ้นปีนี้พอดี อืม ฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมไปก็เปิดเหมือนเดิมไหมฮะเช้า เหมือนเดิมฮะ 7โง เช้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราเปิด 6 โมงถึง 1 ทุ่ม ครับ นะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราเปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็น ครับ ความถี่ในการเดินเรือก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงต่อเที่ยว อืม นะครับ อืม อันนี้ก็เช่นเดียวกันคือผมก็ได้สั่งการให้เพิ่ม ค่ะ GPS กับไอตัวจอเนี่ยก็กำลัง เช็ค ดำเนินการจะเช็คได้ แต่ว่า ครับ เส้นเนี้ยมันจะมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าระบบน้ำขึ้นน้ำลงของแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ แล้วก็เรื่องประตูระบายน้ำที่กั้นระหว่างคลองภาษีเจริญ ประตูน้ำภาษีเจริญกับเจ้าพระยาเนี่ย อ๋อ มันจะเป็นระบบเก่า ซึ่งต้องใช้เวลาในการปิดเปิด เพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อ ในบางช่วงบางตอนของ ต้องรอ เดินเรืออาจจะต้องรอนิดนึ รอป ง ระตูอย่างเงี้ย จะรอนานนิดนึงในการประตู ครับ ให้มันเปิด ซึ่งในการพัฒนาประตูเนี่ยผมถามทางสำนักระบายน้ำต้องใช้ ค่ะ เงินประมาณสัก200 กว่าล้าน อืม ซึ่งเราต้องมาประเมินความคุ้มค่าอีกทีว่าเรามันจะคุ้มไหมถ้าเราจะทำตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นเชิงท่องเที่ยวตรงนี้ใช่ฮะแต่เส้นเนี้ยมันจะต่อยอดนิดนึงครับ ค่ะ ครับ คือหลังจากตรงท่าช้างเนี่ยตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่คือว่าจากท่าช้างปุ๊บจะไปเข้าบางกอกน้อย ค่ะ นะครับบางกอกน้อยนี่ก็จะไปเจอ โโหแหล่งเลยท่องเที่ยว ใช่ครับเจออู่ต่อเรือของกองทัพเรือ อืม ไปเจอวัดสุวรรณาราม ค่ะ นะครับแล้วก็เข้าไปถึงตลิ่งชันตลาดน้ำ อืม ตรงนั้นเนี่ยกำลังดำเนินการ เที่ยวได้ ผมว่าน่าจะเรียบร้อยได้ภายในกลางปีหน้า อันนี้คืออยู่ใน จะเป็ แผน แผนนี้เลยครับ อ๋อ เป็นเส้นเดียวกันเลยคือ จะ ต่อไปอีกฮะ จะเสร็จในปีหน้าไปถึงบางกอกน้อยเนี่ยนะ ใช่ครับน่าจะต่อ เป็น ได้ เรือเส้นทางเดียวกันเรือ เดียวกัน ประ ครับ เภทเดียวกัน อันลำเดียวกันเลยครับ แต่ว่า อ๋อ จะต่อขยายเส้นทางวิ่ง ครับ ให้ไกลขึ้นไปอีกครับ ครับ ค่ะ นอกจากใช้สัญจรแล้วก็คือ ครับ ท่องเที่ยวได้ด้วย ท่องเที่ยวได้ด้วยเพราะว่าบริเวณที่เส้นทางที่ผ่านตั้งแต่บางหว่าตอนเนี้ยบางหว่าถึงท่าช้างเนี่ยผ่านจุดสำคัญต่างๆ มากมาย อืม ไม่ว่าจะเป็น ที่ท่องเที่ยว อย่างวัดหงส์เนี่ยก็จะมี ครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ค่ะ นะครับ อืม หรือว่าจะเป็นวัดอินทารามก็จะมีพระปรางพระยาพิชัยดาบหัก อ๋อ แล้วก็มีตลาดชุมชนของเขานะครับรวมถึงวัดกัลยาณมิตรนี่ก็จะมีพิพิธภัณฑ์บ้านกุดีจีน อืม อันเนี้ยก็จะมีจุดท่องเที่ยว หรือว่าจะเป็นไอ้ตรงยอดพิมานเนี่ยก็จะมีมิวเซียมสยามนะครับ อ๋อ ก็จะมีหลายจุดเลยน่าสนใจเยอะมาก โซ ครับ น ผม โซนท่องเที่ยวแล้วก็เชื่อมกับระบบขนส่ง ใช่ครับ MRT สนามชัย แล้วก็จุดเนี้ยปกติเนี่ยถ้าไปจ้างเอกชนจ้างเรือหางยาวเนี่ยแพงมาก อืม คือเที่ยวหนึ่งอาจจะต้องมีเป็นพันนะครับผม ใช่ไหม เหมาล
ค่ะ อันนี้ อันนี้เราบริการฟรีอยู่ โ ครับผมแล้วก็เป็น คุ้ เรือ ลย ใหญ่มีความปลอดภัยเราเน้นเรื่องความปลอดภัย จุได้เท่าไหร่ฮะลำ จุได้ หง น่าจะสัก 5-60 คนเลย ค่ะ มันเป็นเรือขนาดเดียวกับเรือที่วิ่งในคลองแสนแสบ ไฟฟ้าไหมหรือยัง อันนี้ยังอันนี้เป็นเรือเราทดลอง เครื่องยนต์ จ้างทดลองเดินก่อนนะครับ ค่ะ แต่ว่าในอนาคตถ้าเราเป็นเส้นทางถาวรเนี่ยยังไงจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ล่องเรือไหว้พระ9 วัด ครั ใน บ 3 เส้นทางนี่ครบแน่เลยใน อาจ ห จะ นึ่ง เกิ วัน 9 วัดนะ ใช่ ครั อา บ จจะเกินด้ ครั วย บ แล้วก็แบบว่า ฮะ ตอนนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย ไม่เสีย นะคะ แล้วก็มีอีกเส้นที่อยากจะ ค่ะ เสริมก็คือว่าเส้นคลองแสนแสบ อืม เดิมเนี่ยมีเอกชนเดินถึงแค่ตรงวัดศรีบุญเรืองนะครับ ครับ อันนี้ท่านนายกกับท่านรองประวิตรท่านก็ให้กันบ้านมา เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเส้นรางกำแหงมันสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มอยู่มันติดมากนะครับ มีทาง แล้วก็อีก เลือก กว่าจะเสร็จตั้งปี 65 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเปิดเส้นทางเดินเรือเพิ่ม ตอนนี้เราเปิดสถานีเดียวคือ ไปไหนฮะ ศรีบุญเรือง ไป ไปห้างฮับพาซิโอก่อน ค่ะ อันนี้วันหนึ่งตอนนี้เริ่มฮิตแล้วประมาณ คน วันละ800 คนต่อวัน โอ้โหตรงนั้นหมู่บ้านเยอะนี่ ใช่ครับ ไหมฮะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยเราจะอัพพาซิโอขยายไปอีก ไปถึง 10 โลถึงสำนักงานเขตมีนบุรี โอ้โห อันนี้อีก 10 โล 14 สถานี อันนี้ตามแผนเหรอฮะ สี่ท่าเรือตามแผนครับ ซึ่งจะเปิดได้ประมาณกลางปีหน้า ตอนนี้งบ 4 สถานี ใช่ฮะงบผ่านแล้วก็อยู่ในช่วงของการสั่งจะต่อเรือนะครับ ค่ะ แล้วก็จะไปซ่อมแซมปรับปรุงเรื่อง ค่ะ เรื่องท่าให้มันดูดีขึ้น ค่ะ แล้ว คือท่าเรือ เส้นทาง มันมีท่าเดิมแต่มัน เส้นทา เก่าง มันไม่ติดเติดอะไรใช่ไหมฮะ อาจจะมีเป็น ความแคบ ชุมชนบ้างก็จะต้องไปทำเขื่อนเพิ่มเติมเพื่อกันความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงนั้นนะครับ ท่านผู้ชมรับชมรายการอยู่ตอนนี้บอกว่าตอนเนี้ย3เส้นทางก็มีฟรีด้วย ฟรีหมด แต่ ครับ ในอนาคตหลังจากที่มีการทดลองกันหมดแล้วเนี่ยจะ ครับ ต้องเสียสตังค์คันนี้กรุงเทพมหานครจะแพงไหมประชาชนก็กังวล คือไม่อยากให้กังวลตรงนั้นนะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะเก็บเนี่ยก็คงจะเก็บในอัตราที่ไม่แพงมาก เพราะว่าจุดมุ่งหมายของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราไม่ได้ต้องการกำไรเหมือนเอกชน เราต้องการจุดที่มาทดแทนแล้วมาช่วยเหลือ มาบริการ พี่น้องประชาชนบริการประชาชนในเรื่อง ครับ การเดินทาง แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มันไม่แพงนักนะครับ ครับ แล้วก็แล้วเรามองว่าคือถ้าเป็นจุดที่มันคุ้มเนี่ยเอกชนเขาคงมาเดินนะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยเอกชนก็คงไม่มาทำ อืม แล้วนี่ก็เป็นจุดที่เราอยากจะเข้ามาเสริมตรง ควา นั้ ม น คุ้ม ครับ ค่ามันจะรีเทิร์นกลับมาใน ถูก อี ครับ กรูปแบบหนึ่ง คือมันอาจจะวัดเป็นตัวเงินไม่ได้ แต่มันวัด ค่ะ เป็นเรื่องความ เศรษฐกิจ ดัชนีความสุขหรือเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ในเรื่อง ซึ่ง ของสิ่ง ซึ่ง แว มัน ดล้อม ตี ได้ด้วย ค่า นะคะ เป็น เพราะ เงิ ว่าน ไม่ ถ้า ได้ เรือ ครับ วิ่งเนี่ยออกซิเจ ครั น บ เรื่องของจอกอะไรพ ถู ว ก ก ฮะ ผักตบช ไอ วา ตัว มั น้ำมันก็จะมีการไหลเวียนข ข อง ยะ อ ทั้ อก งห ซิ ลาย เจน ก็ต้องไม่มี ใช่ครับแล้วทางกรุงเทพมหานคร ใช่ไหม ก็ต้องดูเรื่องความสะอาดให้ละเอียดมากขึ้น ค่ะ ครับ และสิ่งหนึ่งที่คุณวิสารเน้นมากเลยคือเวลาล่องเรือแล้วก็เที่ยวด้วย มันจะนำมาซึ่งเศรษฐกิจชุมชน ใช่ครับ ที่ท่าเรือแต่ละแห่งไปด้วยนะคะอันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนในช่วงที่ท่าเรือทั้งหลายเนี่ยผ่านอยู่ ตอนนี้รวมกลุ่มกันตลาดอะไรที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยกรุงเทพมหานครยังจะให้มีคำแนะนำเลยกับท่านผู้ชมกลุ่มนี้ไหม ครั คะ บ ต้องติดต่อผ่านทางสำนักงานจราจรและขนส่งหรือว่าคุยกับเขตดีคะถ้า คือ จะ ตอ ให้ น ช่ นี้ วยกันพัฒนา จะผสมผสานนะครับ ค่ะ ในส่วนของเรื่องเส้นทางเดินเรือ หรือการเดินเรือก็จะเป็นสำนักการจราจรจะเป็นคนดูแล ค่ะ แต่ว่าในส่วนของการฟื้นวิถีชีวิต หรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานเขตร่วมกับสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร ค่ะ นะครับซึ่งก็มีการประชุมกันแล้วคร่าวๆ ก็จะมีการจัดอาจจะมีการจัดอีเวนต์เป็นการประจำปีเนี่ยกำลังจะคุยกันอยู่ ซึ่งเราเดินเส้นทางเดินเรือเราก็ไม่อยากให้เส้นทางมันเงียบ ก็คงจะต้องจัดกิจกรรม แล้วก็ไปช่วยกับประชาชนเข้ามาด้วยในการรองรับไอ้เส้นทางนี้ด้วย เพราะว่าลำพังถ้าเราให้ทางประชาชนเขาทำกันเองเนี่ยเราก็กังวลว่ากลัวมันจะไม่สามารถยืนระยะแล้วก็อยู่ได้ครับ ค่ะ ครับเรื่องของแนวเขื่อนริมคลองเนี่ยผมจำได้กทมปรับปรุงไปหลายจุดเนาะ ครับ แล้วมันก็สะอาดเดี๋ยวนี้ แต่ คนก็ไป เป็นที่ เดิน ท่อง ไป เที่ยว ขี่ ด้วย จักรยานไปอะไรกันเนี่ยนะครับ ใช่ฮะ แต่ว่าไอ้บางจุดก็ติดจุดลุกล้ำไอ้พวกนี้ ครับ ยังไงฮะเขาต้องไปปรับ ตอนนี้เนี่ยจุดที่กำลังทำจริงจังเลยก็จะมี ค่ะ ที่คลองลาดพร้าว ครับ กับคลองเป็นประชากรนะครับซึ่งก็อย่างที่คุณวิสารบอกก็คือว่าก็จะติดบางชุมชนหรือว่าบางกลุ่มอยู่ ซึ่ง ครับ ยังทำให้เสร็จทั้งแนวไม่ได้นะครับอย่างเส้นคลองลาดพร้าวเนี่ยในอนาคตกรุงเทพมหานครก็เป็นแผนที่เราจะเดินเรือเหมือนกันนะครับ ครับ เพราะเส้นนั้นยังไม่มีเลยก็จะเป็นไล่ไปเรื่อยจนถึงตลาดยิ่งเจริญ อันนั้นก็จะไปเจอกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว อ๋อ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงอีกอันหนึ่งแล้วก็จุดของคลองเป็นประชากรเนี่ยตรงหัวเนี่ยมันจะเชื่อมกับคลองพดุงกรุงเกษม ค่ะ ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีการเคลียร์บ้านที่ลุกล้ำแล้วทำเขื่อนทำอะไรใหม่เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางเดินเรือที่จะจากในเมืองวิ่งไปทางโซนเหนือ อย่างเช่นจตุจักรหลักสี่ดอนเมืองตรงนั้นได้อีกทางหนึ่ง ครับ ซึ่งอยู่ในแผนของกรุงเทพมหานครอยู่แล้วครับ มีจุดหนึ่งเวลาเราคุยเรื่องเนี้ยประชาชนบางส่วนที่เขาอยู่ริมคลองอย่างแถวคลองลาดพร้าวก็ดี หรือ ครับ บางจุดที่มันน่าจะเดินเนี่ยก็จะเจอเรื่องหนึ่งคือคนที่เขาอยู่ริมคลองบางบ้านเขาก็นิสัยดีเขาเคลียร์พื้นที่ไม่ล้ ครับ ำบางบ้านพี่แกก็เอาโต๊ะมาตั้งโก๊งกินเหล้าล้นออกมาเลย ล้นทางคนอื่นจะปั่นจักรยานอ้าวติด ครับ บ้านนี้เขาตั้งล้นมากินข้าวมีเสวนาชุมชนอีกต่างหากคนอื่นก็ผ่านไม่ได้ อันนี้ ครับ ทำไงฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการเจรจา ค่ะ ควบคู่ไปกับการดำเนินการทางกฎหมายด้วยนะครับ ครับ ส่วนเจรจาก็เจรจาไป ตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ยบางช่วงอย่างเช่นตรงห้วยขวางตรงคลองลาดพร้าวตรงห้วยขวางกับตรงสายไหมเนี่ย ครับ เริ่มสวยแล้ว จะมีบ้านเรียงเป็นสี คือถ้ามุดถ่ายรูปดีๆเนี่ยเหมือนโอตารุเลย ค่ะ สวยมากแต่ว่าบางจุดยังไม่เรียบร้อยอันนี้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อ ซึ่งก็มีการออกปว14ซึ่งในการดำเนินการ โดยหลักการนี่เขารับไม่ได้ถูกไหม ทำไม่ได้อยู่แล้ว ก ค ฎ รับ หมาย เพราะเป็ ก็ น คื ที่ อ สา บอก ธาร ว่า ณะ มันหลังบ้านผมอะผมก็ออกมาเอาโต๊ะมาตั้งนั่งกินลมชิลๆริมคลองอันนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่ล้ำเกินครับบางทีเกินมาเยอะเป็น5 เมตร 10 เมตรก็ยังมี แล้วเนี่ยก็เป็นอุปสรรคของ คน การ ก็เลยผ่านไม่ได้ เป็นทางระบายน้ำด้วยเพราะว่าอย่างเหตุการณ์น้ำท่วมปี 54 ก็สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ระบายลงไปมันติด ค่ะ ครับ เมื่อกี้ ครับ เมื่อสักที่เราคุยกันก็เห็นภาพประ ครั ก บ อบมีท่านนายกใช่ไหมคะลงเรือด้วยรถ ใช่ ขึ้ ฮะ นรถไฟฟ้า อันนี้คือเรือที่เราใช้ แล้ว อยู่ในคลองภาษีเจริญฮะเนี่ย ค่ะ ครับ แล้วท่านไป ที่ท่านนายกไปปีที่แล้วฮะ ปีที่แล้ว ช่วง อ๋อ สิงหาปีที่แล้ว ช่วงที่ท่านมอบนโยบาย ที่ท่านมอบนโยบายใหม่แล้วเราก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็พยายามเดินให้เร็ว ก็ แต่ ต้อง ว่า เชิญครั้งนี้ต้องเชิญ ต้อง ให เชิญ ม่ ท่าน แล้ว อีก ล่ะค่ะ ใช่ครับ เออ ใช่ครับคือท่านเป็นคนฝั่งทนอยู่แล้วด้วยท่านเรียนที่วัดนวลนรดิตตอนที่ท่านไปเนี่ยก็โรงเรียนก็นักเรียนก็มาบ๊ายบายกับท่านน่ารักก็เป็นภาพที่ดีครับ อันนี้คือเรือท่องเที่ยว นี่คือเรือ วิ่ เรือของเอกชน ตาม ครับผมเป็นเรือหางยาวเอกชน ซึ่งอันเนี้ยที่ถ้าบอกถ้าเหมาคงประมาณ1,000 ถึง 1,500 ถ้า บาท จะไปเที่ยวใช่ไหม ใช่ แต่ ค ก รับ ทมตอนนี้ฟรี ก็มาฟรีครับผมแต่อาจจะต้องรอรอบสักนิดหนึ่งซึ่งในอนาคตอย่างที่เรียนคือว่าก็จะพัฒนาแอปพลิเคชันให้ประชาชนสะดวกมากขึ้น เช็คได้ ในการรอคือไม่ต้องออกมายืนรอที่ท่าเรือก็จะได้รู้ว่า อืม เรือจะมากี่โมงอะไรยังไงเนี่ยจะทำให้สะดวกขึ้นมาก ก็ ที่สุด คือบริหารจัดการเวลาได้ด้วย ครับ นะคะแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย แต่ตรงบางหว่าสะดวกครับคุณสุนทรีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือมันมีทั้ง MRT นะครับแล้วก็ BTS ด้วย ค่ะ แล้วยังมี Skywalk เดินอีก Skywalk เนี่ยเดินทางฝั่งมาลงท่าเรือก็สัก 200 เมตร ค่ะ หรือว่าจะเดินอีกฝั่งหนึ่งอีก 200 เมตร ก็จะไปเชื่อมถนนราชพฤกษ์ อันนี้ก็จะไปเจอพวกรถตู้ไปเจอการจราจรการขนส่งอย่างอื่น ซึ่งก็สะดวกครับตรงนั้นครับ มีจุดหนึ่งไหนๆพูดเรื่องเส้นทางคมนาคมแล้วต้องถาม ครับ คือตอนเนี้ยคนที่เขาค้าขายแถวเยาวราชสำเพ็งเขาเริ่มรู้สึกหายใจให้คอคล่องขึ้นคึกคักเพราะว่ามีประชาชนไปเที่ยวไปโผล่ตามสถานีวัดมังกรใช่ไหมฮะ ครับผม ไป3 ยอดไปอะไร ผมคุยกับพ่อค้าแต่นะครับเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่า ครับ ฟ้าเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้เริ่มลืมตาอ้าปากได้มันคึกคักขึ้นใช่ไหม ครับ ล่าสุดไปตรวจเป็นไงฮะ ก็ล่าสุดเมื่อบ รรยากาศ ต้นสัปดาห์เองผมก็ไปตรวจเพราะมีคนร้องมาเยอะมากบริเวณทางขึ้นลงสถานีวัดมังกร ครับ ตรงหน้าวัดลิงเนยี่ วัดลิง นะ เน ฮะ ยี่ครับ คือสภาพตอนนี้คือมันทางเท้าเดินได้ประมาณสัก10-20%เพราะว่ามีแผงค้าเข้าไปล้ำทั้งเป็นเจ้าของอาคารออกมาข้างหน้า หรือว่าเป็นแผงใหม่เนี่ยก็ได้สั่งการละให้ทางเทศกิจเขตตรงนั้นมันเป็นเขตป้อมปราบกับ ค่ะ สัมพันธวงศ์ ครับ ก็ให้ไปจัดดูให้ดี เพราะว่ามันต้องรองรับในอนาคตที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ครับ ปล่อยให้ค้าขายกันแบบไม่มีลิมิตเลยหรือว่าไม่มีจุดที่มันสิ้นสุดหรือว่าแนวให้มันชัดเจนเนี่ยก็คงลำบาก คือไงหมายความว่าล้ำฟุตบาทเยอะหรือไงฮะ คือล้ำฟุตบาทจนคนต้องลงไปเดินบนถนน ตอนเนี้ยเหรอฮะ ใช่ครับตอนนี้เป็นจุดผันเดิม แต่ว่าผม อ๋อก ำลังพิจารณาจะต้องยกเลิกในบางส่วน เพื่อให้ ค่ะ การเดินทางของคนที่ ปลอด ขึ้นมา ภัยหน่อย จากสถานีเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะตอนนี้สภาพคือต้องลงไปเดินบนทางเท้า ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งหนักเลย แต่ไม่ว่าจะออกนโยบาย ครับ อะไรมาเราจะประกาศบอกให้ท่านผู้ชม มีครับ ได้รับทราบ ครั ใช่ไหมคะ ครับผม แล้วก็เพื่อที่จะเตรียมตัวหรือหาสถานที่อะไรให้ มีครับ ด้วย ก็ ใช่ไหมคะ ก็ตามกฎตามกฎระเบียบที่เราตั้งไว้ก็จะมี ค่ะ การเจรจาพูดคุย แล้วก็พยายามหาจุดใหม่ ค่ะ ให้กับผู้ค้าเอง แต่ถ้าผู้ค้าที่เป็นเจ้าของอาคารอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่สามารถหาให้ได้เพราะว่าก็มีร้านอยู่แล้ว ค่ะ นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยก็จะเจรจาหาจุดใหม่ให้เขาขายในจุดที่ ค่ะ มันผ่อนผันต่อไป เห็น ครับ ท่านรองแอบไปตรวจ ครับ แอบไปตรวจเยอะเพราะว่า Facebook ครับ แล้วก็ อ๋อ ลิงก์กันดูเห็นก็จะไป ครับ กดเดี๋ยวก็บอกว่าวันนี้แอบไปตรงนั้นเดี๋ยวนี้แอบไปตรง ครับ นี้อัน คือช่วงนี้จะพยายามเพราะว่า ค่ะ เคยไม่แอบลงไปก็จะไม่เห็นภาพ ไม่เห็น นะครับ ของจริง ก็เลย คนละภาพ แอ กับ นใช่ไหม ใช่ฮะคือถ้าบอกก่อนเนี่ยก็จะเรียบร้อยนะ ค่ะ แต่ถ้าไม่บอกเนี่ยไปถึงก็จะเห็นสภาพจริง ๆ ซึ่งอย่าง ครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มีบางจุดอย่างเช่นคลองสารตลาด ค่ะ เจริญรัตน์เนี่ยก็เละมากมีการเชือดไก่แล่ปลาบนทางเท้าไม่มีที่เดิน อย่างเงี้ยก็คงปล่อยไว้ไม่ได้นะครับซึ่งผมก็กำชับเมื่อวัน2 วันที่แล้วเนี่ยผมเชิญเทศกิจทั้ง50 เขตมา ค่ะ คุยกันแล้วว่าต้องเข้มงวดหน่อย เรื่อง ครับ ความสะอาดของพี่น้องประชาชนใน ค่ะ บนถนนนะครับ อันนี้พี่น้องประชาชนหลายท่านสนใจเส้นทางเดินเรือ ครับ เขาจะเข้าไปคลิกดูไปดูเส้นทางได้ที่ไหน ไปเช็คที่ไหน แผ่นพับที่จะมีการประกอบว่าไปเที่ยวตรงไหนได้เผื่อล่องเรือไหว้พระ ครับ 9 วัด ตอนนี้ เยค่ะ ก็มี Facebook ของทางสำนักการจราจรขนส่ง ค่ะ นะครับ แล้วก็ อ๋อ ของ เฟซเลยนะ ทาง อันนี้ กรุงเทพธนาคมก็พิมพ์ตามตัวเข้าไปเลย บริษัท ค่ะ กรุงเทพธนาคม หรือว่า ค่ะ สำนักการจราจรขนส่ง ก็จะมี รวมถึงแต่ละท่าเนี่ยเราจะมีสแตนเอาไว้วาง ค่ะ เป็นแผ่นพับ
นะครับอยู่ในเรือก็จะมี เป็นแผน จะเป็นแผนที่เป็นพับนะฮะว่ารายละเอียดเป็นยังไง ว่าไปไหนบ้า บ้าง งตรงนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยผมให้ทางสำนักจราจรเนี่ยเขา มีภาษาไทย ท ภาษาอังกฤษไหม ำเป็น คะ ไทยแต่ว่าอังกฤษนี่ยังไม่แน่ใจแต่น่าจะมีทำควบคู่เพราะว่าเคยมีตัวเดิมที่ทำไว้อยู่แล้วบ้าง ค่ะ ครับ หรือเข้าไปเช็คใน Google มีคนทำอินโฟกราฟิกง่ายๆไหมขึ้น มีครับ ป้าย มีครับ แรกเป็นอันนี้ป้ายสอง มี มัน ครับ ดู ซึ่ง ง่าย ซึ่งมีเดี๋ยวผมจะให้เขาพยายามขึ้นกับที่ตัวเฟซ ครับ ของแต่ละหน่วยงานนะครับ ครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยไอ้เส้นเจ้าพระยาที่บอกว่าบางว่าไปท่าช้างเนี่ย ครับ จะพยายามหามัคคุเทศก์ที่เป็นคนของสำนักวัฒนธรรมกีฬาท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครเนี่ย อ๋อ ไปประจำเรือ มาบรรยาย เพื่อที่จะบรรยายว่าตรงจุดนี้มีอะไร ค่ะ จุดนั้นมีอะไรเพื่อที่จะให้ ครับ ครบวงจรมากขึ้น แต่อาจจะ ค่ะ เริ่มเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก่อน อ่า เพราะวันธรรมดาก็อาจจะเป็นในเรื่องของการจราจรเป็นหลักการเดินทางขนส่งเป็นหลักครับ แต่สิ่งหนึ่งไม่ว่าจะทำอะไรนะคะเรื่องของความปลอดภัย ครับ ทั้งบนท้องถนนแล้วก็บนเรือเนี่ยก็ ครับ สำคัญนะคะทั้งกับผู้โดยสารด้วยเรื่องชูชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของคนที่เป็นพนักงานขับเรือเนี่ย ครับ เราตรวจสอบดูแลยังไงคะ เป็นเงื่อนไขอยู่แล้วในการที่เราจะว่าจ้างนะครับแล้วผมก็ย้ำให้นโยบายไปเลยว่าเรื่องความปลอดภัยต้องมีนะครับเรื่องในสถานีหรือว่าในท่าเนี่ยต้องคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ดีที่สุด เพราะว่าเราคงไม่ยอมรับความสูญเสียแม้แต่นิดเดียวได้นะครับแล้วก็ท่าเรือเนี่ยผมว่าประมาณ 8-90% เป็นท่าเรือที่เราบูรณะใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นในยความปลอดภัยจะมีบริเวณท่าเรือจะมีชูชีพ จะมีป้ายบอกเลยว่าอยู่ได้ยืนได้กี่คนเท่านั้น แล้วก็จะมีเทศกิจของแต่ละเขตที่ผมได้สั่งการเนี่ยก็จะพยายามเวียนมาตรวจเป็นร การ อบๆ จัด ก็มี ระเบียบการยืนรอให้เป็น ครั คิ บ วเป็นแถว ครับ ไม่ใช่ ผม ว่าพอเรือมาไปออกันอยู่แล้ว ครับ เดี๋ยวมันมีปัญหาใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ อย่างนี้ท่าเรือเขาออกแบบโดยวิศวกรใช่ไหม ครับผมมี มี วิศวกรออก โคร แบบ งเหล็กแล้ ครั ว บ มันมีตัวยึดโครงเหล็ก แต่คุณ ครับ ยังไงก็ ยาก ตามถ้า ครับ มนุษย์เนี่ย ถ้าเป็น human error มันเกิดปัญหา ใช่ อุ ครับ บัติเหตุ แล้ว ได้ต เขียน ลอด จำนวน ต้อง คนนี่ ไม่ประ ใช่ไหม มาท เขียนไว้บอกไว้นะฮะคือเวลาเราเขียนเนี่ย ท่านี้ เราก็จะ ได้เท่าไหร่ เขียนเผื่อไว้แล้วว่าไม่ให้เกินคือสมมติว่าเราจุได้จริง 50 เราจะเขียนไว้สัก30 เพื่อไม่ให้มันมาเยอะใกล้เคียงตรงนั้นเกินไปครับผม ค่ะ เอาละฮะคุณผู้ชมนี่คือจุด ครับ ที่สัญจรไปมาได้จริง ท่องเที่ยวด้วยสนุกด้วยอยากรู้เข้าไปเช็คอย่างที่รองสุคนทีอธิบายไปแล้ว ค่ะ แล้วก็ไปใช้บริการเพราะตอนนี้ฟรีนะครับ ถ้าใคร ครับ จะไปเที่ยวจริง ๆ จ้างเอกชนเนี่ยมีเป็นพันนะ แต่กทมจัดให้ฟรี ขอบพระคุณนะครับ ค่ะ ครับ รองผู้ว่าฮะ ขอบคุณครับ บริการนะ ข ฮะ อบคุณครับ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรวันนี้ขึ้นเหนือเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ศูนย์พัฒนาโครงการขุนวาง จังหวัดเชียงใหม่ ไปชมการปลูกผักผลไม้ที่ใช้เป็นแปลงทดลองสาธิตทางการเกษตรค่ะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้ค่ะนุ่นยังอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าที่นี่นั้นมีความน่าสนใจมากมายหลากหลายอย่างเลยค่ะ มาที่นี่เนี่ยนะคะเราจะได้เห็นทั้งพืชผักไม้ผลและก็ไม้ดอกเลยนะคะ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้มีการปลูกชาที่เป็นไร่สวยๆอีกด้วยเนี่ยนะคะ การส่งเสริมของเขาก็จะเป็นการส่งเสริมโดยกลุ่มคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขานั่นเอง ให้มีรายได้ให้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์ผลิตผลต่างๆ ก็มีการส่งออกจำหน่ายอีกด้วย แต่ว่าจำหน่ายไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวาง มีงานส่งเสริมการเกษตร โดยมีแนวทางหลักๆ ในการพัฒนาที่เริ่มต้นจากการส่งเสริมด้านไม้ผล ต่อมาขยายการดำเนินงานเพิ่มทางด้านไม้ดอก พืชผัก ชาจีน เห็ด พืชไร่ เพื่อใช้เป็นแปลงทดสอบ สาธิตให้เกษตรกรได้ศึกษาและเรียนรู้อีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับระบบการส่งเสริมของโครงการหลวงนะครับของเราสำหรับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเราส่งเสริมในระบบของ GAP ก็จะใช้ในเรื่องของการเกษตรที่มีการใช้สารเคมีอยู่นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผลผลิตที่อย่างที่เป็นพืชอาหารนะครับเพื่อการบริโภคเนี่ยจะต้องมีระบบการตรวจสอบของสารพิษตกค้างก่อนสำหรับชนิดไม้ดอกที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางส่งเสริมก็จะมีเบญจมาศครับช่วงฤดูกาลที่เราผลิตเนี่ยเราจะเป็นการผลิตนอกฤดูกาลถ้าพืชผักชนิดหลักที่เราส่งเสริมก็จะเป็นพวกผักกาดหวานนะครับหรือสลัดคอสนะครับแล้วก็มีพวกบรอกโคลีผักที่เป็นผักผลก็เป็นเช่นมะเขือเทศโครงการหลวงแล้วก็มะเขือเทศเชอร์รี่ก็จะเป็นการผลิตตลอดทั้งปีตามแผนที่เรารับมานะครับสำหรับไร่ชาพื้นที่นี้เราก็จะเป็นแหล่งชาที่สูงจากระดับนั้นในประมาณ 1,300 เมตรนะครับแล้วก็หลังจากเก็บยอดชาแล้วเราจะมีการแปรรูปในพื้นที่เลยก็จะมีชาอยู่2รูปแบบก็คือเป็นชาสายพันธุ์เบอร์ 12 กับสายพันธุ์ก้านอ่อนนะครับก็ทำเป็น
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการแปรรูปเป็นทำเป็นชาอูหลงถ้าพูดถึงรายได้ของสำหรับพืชตัวชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ไม่ถือว่าสูงมากนักครับเนื่องจากว่าตลาดชาที่กรมการหลวงทำเนี่ยเราเนื่องจากว่าเป็นชาที่บริโภคแบบร้อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเหมาะสมกับการบริโภคของบ้านเราสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่อยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เนี่ยสามารถจะเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมด้านอาชีพนะครับการปลูกพืชผักไม้ดอกไม้ผลอะไรต่างๆเราก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งปี จุดเริ่มต้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงต้องการที่จะช่วยเหลือชาวเขาให้มีอาชีพและความเป็นอยู่ที่มั่นคงเพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นขณะเดียวกันยังส่งเสริมให้สิ่งแวดล้อมกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนี้จึงเป็นจุดประสงค์หลักสำคัญที่เป็นต้นกำเนิดมูลนิธิโครงการหลวงเหล่านี้เป็นประจักษ์พยานต่อราษฎรไทยอันเป็นเครื่องสะท้อนถึงการทุ่มเทพระวรกายเพื่อประโยชน์และความสุขของราษฎรของพระองค์ทั้งสิ้นวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับกิจกรรม 40 ปี ปตท. สร้างสุขให้สังคมตอนเที่ยวป่าในกรุงท่องวิถีชุมชนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมก็ท่านผู้ชมสนใจสมัครได้ที่ Facebook Fanpage รายการบ่ายนี้มีคำตอบนะคะหมดเขต 6 กันยายนค่ะกิจกรรมมีวันที่ 21 กันยายนค่ะครับส่วนวันจันทร์ครับคุณผู้ชมเราคุยกับสวทช.ครับเขาจัดงาน Thailand Tech Show 2019 มีงานวิจัยนวัตกรรมที่พร้อมจะให้นักธุรกิจไปต่อยอดทำธุรกิจจริงๆเพื่อสร้างฐานะของตัวเองขึ้นมานะครับวันจันทร์ห้ามพลาดนะครับส่วนประเด็นส่งมาได้ครับในแฟนเพจ Facebook รายการบ่ายนี้มีคำตอบรวมถึง Line แอดบ่ายนี้นะครับขอบพระคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากเอสปรีครับพิธีกรชายจากกีฬาโรสนะครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ